รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Inner Life เปิดความคิดสกิดไอเดียค่ะรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่จะทำให้ชีวิตของท่านสะดวกแล้วก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ 13 เมษายนเป็นวันสงกรานต์ของไทยค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะก็วันนี้หยุดอยู่บ้านทาง Inner Life ค่ะก็จะนำพาสาระดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมมานะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มที่สำหรับเทปนี้ค่ะเราจะพาไปดูนะคะเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการแพทย์ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะเป็นการช่วยวัดการหายใจแล้วก็กระตุ้นการหายใจของเด็กทารกจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้คิดค้นและพัฒนาเครื่องวัดการหายใจของเด็กทารกค่ะอาจารย์สุภวิดีทับกล่ำอาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยโหรางวัลการันตีเรียงรายเลยค่ะก็คือสำหรับเครื่องวัดการหายใจนะคะและกระตุ้นการหายใจในทารกและเด็กเล็กเนี่ยก็ไปประกวดที่เวทีของไต้หวันไทเปเป็นตัวนี้นะคะก็คือรางวัลแพลตินัมนะคะแพลตินัมอวอร์ดรางวัลชนะเลิศในสาขาของ Medical Engineering ผลงานของคนไทยคนแรกที่ได้แพลตินัมอวอร์ดนอกจากแพลตินัมอวอร์ดก็ได้ Special Award จากของสมาคมนักประดิษฐ์ของไต้หวันนะคะประเทศไต้หวันแล้วก็ได้รางวัลจาก Special Award ของอิตาลีอันนี้ของอิตาลีนับว่าเป็นเครื่องช่วยวัดหายใจซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีเลยคือเวลาปกติที่เราวัดการหายใจนะคะเราก็จะใช้การสังเกตนะคะการสังเกตดูการเคลื่อนไหวของทรวงอกหรือว่าการเคลื่อนไหวของหน้าท้องขึ้นอยู่กับอายุของเด็กนะคะว่ามีการเคลื่อนไหวขึ้นลงกี่ครั้งนะคะเพื่อจะดูว่ามีการหายใจอัตราการหายใจเท่าไหร่ใน1 นาทีค่ะคือหมายความว่านี่อย่างสมมติเด็กนอนอยู่นี้นะคะเด็กทารกนอนอยู่เราก็จะดูว่าเด็กหายใจกี่ครั้งแล้วก็นับค่ะใช่ค่ะ1 นาทีใช่ค่ะอ๋อถ้าเกิดว่าหายใจช้าไปหายใจเร็วไปนั่นแปลว่าผิดปกติใช่ค่ะเรทปกติจะอยู่ที่คือถ้าในเด็กทารกก็จะต่ำกว่าก็จะเร็วกว่า60 ครั้งต่อนาทีนะคะค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับอายุของทารกอายุของเด็กค่ะก็จะมีค่าที่แตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าเครื่องมือตัวนี้ก็จะช่วยให้การวัดการทำงานเนี่ยง่ายขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาลส่วนใหญ่แล้วค่ะเด็กที่จะต้องใช้เครื่องตัวนี้ค่ะเป็นเด็กแบบไหนคะก็อันที่จริงเนี่ยเราดีไซน์เครื่องมาสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการวัดการหายใจนะคะได้ค่าที่ต่อเนื่องนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยการหายใจเนี่ยจะเป็นสิ่งจำเป็นอยู่แล้วสำหรับในการประเมินสุขภาพของเด็กนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่เจ็บป่วยในเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของทางเดินหายใจอย่างเช่นเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของปอดบวมนะคะเขาก็จะมีเสมหะเกิดขึ้นในปอดก็อาจจะทำให้การหายใจเนี่ยลำบากเพราะว่าตัวเขาเล็กท่อทางเดินหายใจก็เล็กถ้ามีเสมหะไปอุดกั้นก็อาจจะทำให้การหายใจลำบากขึ้นได้นะคะหรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่าทารกที่มีปัญหาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆในถุงลมนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นทารกที่เกิดก่อนกำหนดเนี่ยเขาก็จะมีเขาก็จะเกิดก่อนที่ปอดเขาเนี่ยจะเติบโตสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจเป็นหลักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อมูลสุขภาพเนี่ยการหายใจก็เป็นสิ่งสำคัญว่ามีนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งด้วยเตียงค่ะคือตัวนี้นะคะนอกจากนวัตกรรมในเรื่องของการวัดการหายใจแล้วเนี่ยก็ดีไซน์ในเรื่องของเตียงสำหรับช่วยในการระบายเสมหะให้กับเด็กด้วยนะคะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเด็กมีเสมหะเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีการติดเชื้อทางเดินหายใจเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีเสมหะในปอดเราก็ต้องช่วยเขาวิธีการช่วยเหลือก็คือการจัดท่าระบายเสมหะให้เขานะคะในขั้นต้น การดูแลระบบทางเดินหายใจในทารกแรกเกิดถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวน้อยยังไม่สามารถสื่อสารไปยังพ่อแม่ให้ช่วยเหลือเขาตามที่ต้องการได้ ว่าหนูอึดอัดแล้วนะหายใจไม่สะดวกแล้วด้วยนะตอนเนี้ย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปอดด้านบนมีเสมหะค่อนข้างเยอะ ค่ะ เราก็จะต้องปรับท่าของเขาให้ศีรษะต่ำเพื่อจะให้แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยช่วย ก็ต้องไปอย่างนี้ ค่ะเราต้องจัดท่าเขาในหลาย ๆ องศาที่ต้องการเตียงในโรงพยาบาลมันไม่สามารถทำได้ ค่ะ เราก็เลยดีไซน์เตียงขึ้นมาว่าเตียงสามารถปรับระดับ ซ้าย ขวา ขวา องศาที่ต้องการ อืม เพราะว่าตอนนี้เราทำเป็นเซ็นเซอร์ด้วยติดกับหน้าอกเลย ค่ะ นะคะแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเสียงเสมหะเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถที่จะส่งสัญญาณไปที่เตียงนะคะ แล้วก็ให้เตียงปรับอัตโนมัติได้เลย การติดเชื้อทางเดินหายใจหรือป่วยเป็นโรคปอดบวมจะมีเสมหะในปอดนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กทารกและเด็กเล็ก อาการและผลกระทบที่เกิดขึ้นก็จะรุนแรงกว่าผู้ใหญ่หลายเท่าตัวเลยค่ะ การออกแบบเตียงสำหรับผู้ป่วยตัวน้อยจึงต้องมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเตียงผู้ป่วยทั่วไป โดยเพิ่มฟังก์ชันการปรับระดับองศาการนอนอัตโนมัติ เอียงได้ทุกทิศทาง ทั้งซ้าย ขวา หรือจะปรับขึ้นลง เพื่อช่วยให้เจ้าตัวน้อยหายใจได้สะดวกขึ้นขณะนอนหลับค่ะ การทำงานของเตียงนะคะจะมาพร้อมอุปกรณ์เครื่องตรวจจับเสมหะในปอดหรือเซ็นเซอร์ ที่ติดไว้บริเวณหน้าอกของเด็กทารก เครื่องจะอ่านค่าระดับเสมหะในปอดนะคะ จากนั้นก็ส่งสัญญาณไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ประมวลผลและสั่งปรับองศาการเอียงของเตียง ผลที่ได้รับจึงไม่เป็นการรบกวนเจ้าตัวน้อยขณะนอนหลับ แถมยังใช้งานง่าย เหมาะกับพ่อแม่ทั้งมือเก่าและมือใหม่ค่ะ ต้องเรียกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นนักประดิษฐ์คนหนึ่งเลยนะ ค่ะ เมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วมีเตียงแต่ว่าตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังจะนำเสนอนะคะนั่นก็คือเครื่องวัดการหายใจ แล้วก็กระตุ้นการหายใจของเด็กทารกด้วยจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ จากเด็กทารกน้อยๆก้าวเข้าสู่วัยเด็กเล็ก ก็ยังมีปัญหาใหม่ๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยรับมือกันอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะการฝึกให้นอนคนเดียว เพราะเด็กกลัวว่าจะฝันร้าย แต่จากนี้เชื่อว่าเด็กๆหลายคนคงหายกังวล เพราะจะมีเตียงที่ช่วยให้อุ่นใจ เหมือนมีพ่อและแม่อยู่ใกล้ๆ คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง Sleep IQ ออกแบบมาเพื่อติดตามลักษณะการนอน เพื่อรายงานให้พ่อแม่ได้รับรู้ธรรมชาติของลูก คือจะวัดอัตราการหายใจ การเคลื่อนไหว และอัตราการเต้นของหัวใจ ก่อนแจ้งเตือนพ่อแม่เมื่อลูกของคุณลุกออกจากเตียงกลางดึก ยิ่งไปกว่านั้น Sleep IQ สามารถปรับระดับให้หัวนอนยกสูงได้ เมื่อลูกของคุณเป็นหวัดจะได้นอนสบายขึ้น หรือจะนอนอ่านหนังสือก็สามารถทำได้สบาย เพราะมีไฟติดตั้งที่หัวเตียง แถมไฟใต้เตียงยังจะเปิดเองอัตโนมัติเมื่อลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำอีกด้วย อีกฟังก์ชันที่เด็กๆจะต้องชื่นชอบก็คือระบบตรวจจับสัตว์ประหลาดใต้เตียงผ่านแอปพลิเคชัน ที่จะให้รางวัลถ้าหากสามารถนอนหลับได้ตามที่พ่อแม่ต้องการ ราคาเตียงนี้อยู่ที่ $1,000 หรือว่าประมาณ 36,000 บาทไทยค่ะ